อยู่กับ Digital Break Time Podcast พอพูดถึงคอนเทนต์การเงินแล้วเนี่ยแค่ได้ยินหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกเบื่อกันแล้วใช่ไหมครับซึ่งผมเองก็แอบมึนบ้างเวลาที่ต้องอ่านบทความการเงินเนาะแต่พอเป็นในมุมของคนทำงานแล้วเนี่ยไอ้ความน่าเบื่อเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความท้าทายอย่างมากในการที่เราจะสร้างสรรค์คอนเทนต์วันนี้ผมก็เลยเอาทริคดีๆที่ได้จากการทำงานส่วนตัวเองด้วยเนี่ยในคอนเทนต์สายการเงินมาฝากรวมถึงมาวิเคราะห์กันว่าเราควรจะมุ่งโฟกัสไปที่อะไรหรือว่าเราต้องให้ความสำคัญกับจุดไหนบ้างเมื่อเราต้องทำคอนเทนต์ให้กับธุรกิจการเงินนั่นเองครับก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งในประเภทธุรกิจการเงินเนี่ยเขามักจะมุ่งเป้าไปที่อะไรกันในสายธุรกิจการเงินนะครับเป้าหมายของการทำคอนเทนต์มันมักจะไม่ใช่การขายในทันทีทันใดเนาะแต่มันเป็นการสร้างความเข้าใจแล้วก็สร้างความไว้วางใจซึ่งมันก็เป็นหลักสำคัญก่อนที่คนเขาจะตัดสินใจใช้บริการใดๆทางการเงินเนาะไม่ว่าจะเป็นบัญชีออมทรัพย์การลงทุนหรือว่าสินเชื่ออะไรใดๆอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมั่นใจในสิ่งนั้นก่อนหรือว่ามีความรู้ความเข้าใจที่มากพอก่อนนะครับแล้วก็โดยทั่วไปแล้วเนี่ยธุรกิจการเงินเนี่ยเขาทำคอนเทนต์ก็เพื่อตอบโจทย์3อย่างครับอันนี้จากการวิเคราะห์ส่วนตัวนะอย่างที่1ก็คือการสร้างความเข้าใจครับไม่ว่าจะเป็นในบริการของเขาหรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินของเขาพวกวิธีการลงทุนการบริหารหนี้ประกันชีวิตหรือว่าอัตราดอกเบี้ยอัตราผลตอบแทนต่างๆอย่างที่2คือเขาต้องการที่จะสร้างตัวตนของแบรนด์ให้เขาเป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ครับไม่ว่ากลุ่มคนกลุ่มเป้าหมายนั้นจะซื้อหรือไม่ซื้อบริการของเขาเนี่ยแต่ว่าเมื่อพูดถึงเรื่องการเงินเนี่ยแบรนด์ก็อยากจะให้คนนึกถึงตัวเขาหรือว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยเป็นอันดับต้นๆก่อนนั่นเองอย่างที่3ก็คือเขาอยากที่จะกระตุ้นการตัดสินใจในระยะยาวครับเพราะอย่างที่บอกว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินน่ะตัดสินใจปุบปับไม่ได้เขาก็เลยอยากจะสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ตุ้นให้เกิดการตัดสินใจอย่างช้าๆแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยลูกค้าก็จะมีความจงรักภักดีมี loyalty กับเขาหรือว่าตัดสินใจมาซื้อสินค้าหรือบริการของเขาในท้ายที่สุดนั่นเองทีนี้ในมุมมองของผมเนี่ยความแตกต่างของการทำคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งธุรกิจการเงินกับธุรกิจทั่วไปประเภทอื่นๆเนี่ยมันต่างกันยังไงผมคิดว่าธุรกิจการเงินเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ต้องให้ความรู้พร้อมกับสร้างความเชื่อมั่นไปด้วยในเวลาเดียวกันครับซึ่งต่างจากธุรกิจทั่วไปเนาะที่เขาอาจจะเน้นเรื่องความบันเทิงไปเลยหรือว่ากระตุ้นแรงจูงใจในการซื้อไปเลยครับแต่กลับกันเนี่ยคอนเทนต์การเงินต้องสื่อสารด้วยข้อมูลที่ถูกต้องตรวจสอบได้แล้วก็ไม่ทำให้คนเข้าใจผิดด้วยนะครับการทำคอนเทนต์ประเภทนี้เนี่ยก็ต้องอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือส่วนมากเขาก็จะเห็นแบบธปท.เนาะธนาคารแห่งประเทศไทยตลาดหลักทรัพย์หรือว่าคปภ.แล้วแต่ว่าเราไปเอาข้อมูลมาจากไหนก็ต้องอ้างอิงให้มันน่าเชื่อถือด้วยอย่างที่2คือต้องหลีกเลี่ยงคำโฆษณาที่เกินจริงครับอันนี้ก็เป็นความแตกต่างที่สำคัญชัดเจนเหมือนกันเพราะว่าในเชิงกฎหมายพวกธุรกิจการเงินมีบางอย่างที่พูดไม่ได้หรือว่าคำบางอย่างที่เป็นคำต้องห้ามเหมือนกันอย่างที่3ก็คือมันต้องรักษาสมดุลระหว่างการให้ความรู้กับการนำเสนอแบรนด์อย่างที่บอกแหละว่าต้องให้ความรู้พร้อมสร้างความเชื่อมั่นก็คือต้องขายไปด้วยพร้อมๆกับให้ความรู้ไปด้วยโดยที่ไม่ยัดเยียดเกินไปมันก็จะมีจุดบาลานซ์ตรงนี้อยู่แหละขายมากไปก็จะดูยัดเยียดให้ความรู้มากเกินไปคนก็ไม่จำแบรนด์อย่างที่4ที่เป็นความแตกต่างก็คือเขามักจะใช้ case study ต่างๆเพื่อเชื่อมโยงชีวิตจริงของผู้อ่านให้เข้ากับเนื้อหาที่เขาอยากนำเสนอนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นความแตกต่างคร่าวๆที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะทีนี้เราพูดถึงเรื่องความแตกต่างไปแล้วเรามาดูจุดสำคัญที่ควรจะโฟกัสเมื่อเราเขียนคอนเทนต์หรือว่าทำคอนเทนต์ประเภทการเงินกันก่อนละกันสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายโดยที่ไม่เสียความถูกต้องไปนะครับเพราะว่าผู้อ่านส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้มีพื้นฐานทางการเงินแต่ก็อยากจะเข้าใจเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตจริงในชีวิตประจำวันได้ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญมากๆเนี่ยก็คือ 1. การใช้ภาษาที่มันเข้าใจง่ายโดยที่ไม่ลดทอนความถูกต้องของเนื้อหาลงนะครับอย่างที่2ก็คือการตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งก่อนเผยแพร่เพื่อว่าจะเป็นการป้องกันความคลาดเคลื่อนของข้อมูลนะครับเพราะว่าข้อมูลการเงินมีเยอะมากในอินเทอร์เน็ตหรือว่าในโลกออฟไลน์ด้วยเหมือนกันก็จุดที่ต้องให้ความสำคัญก็เป็นเรื่องของแหล่งข้อมูลด้วยเหมือนกันอย่างที่3ที่ควรจะให้ความสำคัญก็คือการใช้ภาพการใช้อินโฟกราฟิกตารางหรือว่าวิดีโอต่างๆที่มาช่วยอธิบายแนวคิดที่มันซับซ้อนครับเพราะต้องบอกว่าเรื่องการเงินเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่มันเข้าใจยากมากๆการใช้สื่อหลายๆแบบเนี่ยมาผสมผสานช่วยอธิบายช่วยเล่าเรื่องเนี่ยมันจะทำให้
คอนเทนต์เนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นแล้วเราก็ควรให้ความสำคัญมากขึ้นด้วยอย่างที่4คือการใส่ disclaimer ครับเป็นการใส่อ้างอิงข้อมูลก็ได้หรือว่าเป็นการใส่คำเตือนในเนื้อหาที่เกี่ยวกับการลงทุนไอ้ข้อนี้มันมีผลทางกฎหมายนะครับอย่างที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆแล้วว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรบลาบลาบลาอะไรเงี้ยเขาใส่ไว้เพื่อเตือนเราด้วยและใส่ไว้เพื่อความถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะการใส่ disclaimer ก็เป็นเรื่องสำคัญในการทำคอนเทนต์ประเภทนี้เหมือนกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของช่องทางแล้วก็รูปแบบสื่อที่เหมาะกับการทำคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งประเภทธุรกิจการเงินนะผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆจากสิ่งที่เคยทำแล้วกันอย่างเช่นถ้าเราทำคอนเทนต์ลงเว็บไซต์ลงบล็อกต่างๆเนี่ยรูปแบบสื่อก็น่าจะเป็นบทความเชิงลึกที่แบบวิธีการวางแผนสำหรับเงินเดือนการเตรียมตัวก่อนวัยเกษียณอะไรเงี้ยบทความที่มันมีความยาวแล้วก็มีรายละเอียดชัดเจนมีตัวเลขที่ชัดเจนอะไรเงี้ยก็จะเหมาะกับเว็บไซต์หรือบล็อกมากกว่าถัดมาถ้ามันเป็นเรื่องของคลิปวิดีโอล่ะคลิปวิดีโอในอย่างเช่นใน YouTube ใน TikTok ใน IG Reel พวกเนี้ยเขาก็มักจะใช้การทำวิดีโอแบบสั้นๆอธิบายศัพท์การเงินเช่นดอกเบี้ยทบต้นคืออะไร RMF คืออะไรพวกนี้ครับก็จะมีความสั้นกว่ากระชับกว่าแล้วก็ย่อยหัวข้อเป็นแบบสั้นๆมากกว่าการทำในเว็บไซต์เนาะทีนี้อย่างที่3ก็คือรูปแบบพอดแคสต์หรือว่าสื่อประเภทเสียงนั่นเองในสื่อประเภทพอดแคสต์เนี่ยจะเล่ล่าข้อมูลเชิงลึกให้เห็นภาพเลยก็อาจจะยากนิดนึงเขาก็เลยมักจะทำเป็นเรื่องของการนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับการเงินการวิเคราะห์บางสิ่งบางอย่างหรือว่าการพูดคุยการสัมภาษณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินเพื่อให้คนเนี่ยไม่ต้องตั้งสมาธิฟังมากเพราะการที่คนฟังพอดแคสต์จำนวนหนึ่งเนี่ยเขามักจะฟังในระหว่างที่ทำบางอย่างไปด้วยอย่างเช่นเดินทางทำงานหรือว่าก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับสื่อประเภทที่4ก็คือโซเชียลมีเดียนั่นเองในช่องทางโซเชียลมีเดียเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ลงได้หลายรูปแบบแหละแต่ถ้าเกิดที่ผมคิดว่าคนให้ความสำคัญแล้วก็แนะนำเลยก็คือสื่อประเภทอินโฟกราฟิกครับเป็นอินโฟกราฟิกที่ใช้ในการสรุปเทรนด์การลงทุนสรุปข่าวสารบางอย่างหรือว่าเนื้อหาบางอย่างให้มันเข้าใจง่ายแล้วก็เป็นภาพที่เห็นได้ชัดเจนนั่นเองทำให้คนเนี่ยเข้าใจได้ในไม่กี่นาทีในจุดที่ควรให้ความสำคัญแล้วก็ช่องทางแล้วก็รูปแบบสื่อที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจไปพร้อมๆกันด้วยนะว่าจุดไหนควรให้ความสำคัญหรือว่ารูปแบบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยควรจะไปลงในช่องทางไหนมากกว่ากันนั่นเองซึ่งเป็นสิ่งที่ผมได้จากการทำงานส่วนตัวนะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของทริคสำหรับการทำคอนเทนต์สายการเงินให้มันปังแล้วกันจากที่ผมเคยลองใช้มาทริคอย่างแรกก็คืออย่าเริ่มจากการขายครับแต่ให้เริ่มด้วยการช่วยให้คนเนี่ยเข้าใจการที่เราเริ่มต้นคอนเทนต์ประเภทการเงินด้วยโปรโมชั่นหรือว่าข้อดีของแบรนด์ของสินค้าในทันทีเนี่ยในโลกของการเงินนะครับมันอาจจะทำให้คนรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อถือทำให้คนรู้สึกระแวงว่ามันมีอยู่จริงไหมมันเชื่อถือได้จริงไหมดังนั้นสิ่งที่เราควรเริ่มก็คือคำอธิบายที่จะช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจสถานการณ์หรือว่าปัญหาของตัวเองก่อนเช่นจากบทความหรือว่าจากคอนเทนต์ที่มีหัวข้อว่าลงทุนในกองทุนนี้ผลตอบแทนดีมาก XX% อะไรเงี้ยครับเปลี่ยนเป็นเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนสม่ำเสมอในขณะที่บางคนกลับขาดทุนตัวอย่างหัวข้อเนี่ยครับมันคือการที่เราเปลี่ยนจากการโยนโปรดักต์เข้าหาลูกค้าเลยกลายเป็นเริ่มด้วยการช่วยให้คนเข้าใจปัญหาก่อนเข้าใจเพนพอยต์ตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆเข้าสู่แนวทางการแก้ไขที่แบรนด์เนี่ยสามารถทำได้ก็จะช่วยให้แบรนด์เนี่ยดูจริงใจแล้วก็ดูรู้จริงมากกว่าทริคที่2ก็คือนำ storytelling มาช่วยเล่าเรื่องที่มันเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันครับเพราะว่าเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะจับต้องได้ก็ต่อเมื่อมันเข้าไปอยู่ในชีวิตของคนครับดังนั้นการใช้ storytelling เข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเล่าเรื่องได้เชื่อมโยงกับชีวิตเขามากขึ้นเช่นการยกตัวอย่างมนุษย์เงินเดือนที่เริ่มลงทุนจากศูนย์หรือว่าเจ้าของธุรกิจที่เกือบล้มเพราะบริหารเงินแบบผิดพลาดไอ้เรื่องแบบนี้ครับมันจะช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยเห็นภาพแล้วก็รู้สึกว่าเขาเองก็อาจจะเจอแบบนี้ได้หรือว่าเขาเองก็กำลังเจอแบบนี้อยู่คอนเทนต์แบบนี้จะช่วยให้แบรนด์เนี่ยมีคาแรคเตอร์ที่เป็นมนุษย์มากขึ้นเข้าใจคนที่อ่านคนที่ดูมากขึ้นด้วยครับทริคที่3ก็คือเรื่องของข้อมูลครับเราจะต้องอัปเดตข้อมูลอยู่เสมอเพราะว่าข่าวสารทางการเงินเนี่ยมันเปลี่ยนทุกวันไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางการเงินต่างๆตัวเลขต่างๆอัตราดอกเบี้ยต่าง
และในสายคอนเทนต์การเงินเนี่ยความน่าเชื่อถือก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดเราทำข้อมูลออกมาแบบไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะทำลายความน่าเชื่อถือนั้นได้แบบรวดเร็วเลยครับในฐานะคนทำงานคอนเทนต์ประเภทนี้เนาะก็จำเป็นจะต้องมีการติดตามข่าวสารหรือว่าเทรนด์ต่างๆอยู่เสมอครับรวมถึงการพยายามไปอัปเดตเนื้อหาเก่าเช่นบทความวางแผนภาษี2567เราเขียนไว้เมื่อปีที่แล้วเนาะเราก็มาเปลี่ยนเป็นวางแผนภาษี2568แล้วก็อัปเดตเนื้อหาภายในด้วยเพื่อให้มันยังดูแอคทีฟอยู่ดูน่าเชื่อถืออยู่ทั้งในสายตาของ Search Engine แล้วก็ในสายตาของผู้อ่านด้วยครับทริคอย่างต่อมาก็คือการจัดการ reference ให้มันเป็นระบบครับโดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่ต้องทำงานกับคอนเทนต์สายการเงินอย่างต่อเนื่องเนี่ยสิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดก็คือการจัดเก็บแหล่งข้อมูลให้มันเป็นระบบไม่ว่าจะเก็บใน Google Sheet ใน Notion หรือว่าในที่ต่างๆเนี่ยก็ควรจะเก็บไว้แล้วก็ต้องระบุวันที่แล้วก็ที่มาอย่างชัดเจนด้วยรวมถึงจะต้องมีการอัปเดตแล้วก็รีเช็คข้อมูลที่เรามีหรือ reference ที่เรามีเนี่ยสม่ำเสมอด้วยครับจะทุก3เดือน6เดือนก็ได้เพราะว่าเวลาที่เราต้องนำ reference เหล่านี้กลับมาใช้เนี่ยจะได้รู้ว่าเราเก็บไว้ที่ไหนแล้วก็ไอ้ข้อมูลนั้น reference นั้นเนี่ยมันเก่าเกินไปแล้วหรือยังทริคอย่างสุดท้ายครับก็คือเรื่องของการสื่อสารผ่านออกไปในคอนเทนต์ของเราควรที่จะต้องสื่อสารด้วยความเป็นมิตรแต่ว่าก็ยังคงความน่าเชื่อถืออยู่ด้วยนะครับอย่าพยายามที่จะดูเป็นผู้เชี่ยวชาญมากจนคนอ่านเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยากสำหรับเขาหรือว่าเขารู้สึกห่างเหินกับแบรนด์แต่ว่าให้เราพยายามเล่าด้วยโทนภาษาที่เหมือนกับว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าใจเขาจริงๆเราเข้าใจในปัญหานั้นเคยผ่านปัญหานั้นมาจริงๆและเราก็อยากจะช่วยให้ลูกค้าหรือว่าคนอ่านคนดูเนี่ยเข้าใจในหัวข้อนี้มากขึ้นนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ธุรกิจการเงินนะครับโดยสรุปก็คือคอนเทนต์สายการเงินที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่การให้ข้อมูลแต่ว่ามันคือการสร้างประสบการณ์ของการเรียนรู้เนาะแล้วก็เมื่อแบรนด์พูดด้วยความเข้าใจมีข้อมูลจริงแล้วก็มีใจที่อยากจะช่วยให้คนเขาเข้าใจได้เรียนรู้ในเรื่องของการเงินได้มากขึ้นจริงเนี่ยคนก็จะกลับมาหาแบรนด์ซ้ำไม่ใช่แค่เพราะว่าเขาอยากจะซื้อสินค้าหรือบริการแต่ว่าเป็นเพราะว่าเขาเชื่อว่าเราช่วยเขาได้จริงแล้วก็บริการของเรามันช่วยเขาได้จริงนั่นเองครับใน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางของ Digital Break Time ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะสวัสดีครับ